ทุกๆคนรู้ดีว่าการกินอาหารที่มีไขมันต่ำนอกจากจะไม่ทำให้อ้วนแล้วยังลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ทานอาหารที่มีไขมันเลยนะคะเพราะไขมันบางชนิดให้ประโยชน์และมีความจำเป็นต่อร่างกายอย่างมากเช่นช่วยให้มีการเจริญเติบโตของร่างกายหรือช่วยให้ผิวพรรณดูผุดผ่องเป็นต้นไขมันมีหลายชนิดด้วยกันมีทั้งเป็นประโยชน์และเป็นโทษต่อร่างกายเรามารู้จักไขมันดีและร้ายกันอย่างละเอียดกับหมอแอมกันเลยค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๊กจิ๊กอยู่กับคุณหมอแอมคุณหมอตนุพลวิรุณหการุณผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์ชะลอวัยกรุงเทพโรงพยาบาลกรุงเทพค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมหมอแอมคะจิ๊กเคยได้ยินคำว่า bad fat good fat จริงๆแล้วมันคืออะไรคะเริ่มมาจาก bad fat ก่อนเลยค่ะ bad fat นี่ก็ตรงตัวนะครับ bad ภาษาไทยเรียกไม่ดีถ้าแย่มากก็เรียกเลวfat ก็คือไขมันนะครับ good fat ก็ไขมันดีนะคนถามเยอะนะครับเรื่องไขมันเนี่ยบางกระแสเดี๋ยวนี้เขามีกระแสผ่านไลน์ไงว่ายังไงคะกินนั่นได้กินทุเรียนเยอะดีกินนั่นดีเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยเขามีกระแสง่ายกว่าเมื่อก่อนนะคุณรู้จิ๊กอยากให้คนเชื่ออะไรเนี่ยส่งไปในไลน์เยอะๆเนี่ยโดยที่ไม่มี reference เลยเนี่ยประชาชนบางคนอ่านไปแล้วเขาไม่ทราบเขาก็เชื่อเขาก็แชร์ต่อผมถึงต้องขอเตือนท่านผู้ชมว่าทุกอย่างเนี่ยเราต้องคิดตรึกตรองก่อนเอามาฟังได้ฟังไว้เยอะๆแล้วลองหาข้อมูลเซิร์ชดูซิว่าฝรั่งเขาว่ายังไงเมืองนอกเขาว่ายังไงนักวิชาการเขาว่ายังไงไม่ใช่คนกลุ่มนี้เขาว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ทำกันไปอย่างเงี้ยถ้าเราโชคดีอายุน้อยกินไปก็ไม่เป็นไรเราอายุมากกินไปเกิดหัวใจวายตายขึ้นมาไม่มีใครรับผิดชอบนะครับขึ้นชื่อว่า bad fat good fat หรือทุกอย่างในโลกเนี่ยเวลาเขาพูดคำว่ามีดีกับเลวเนี่ยมันไม่ใช่ใช้กับทุกคนของบางอย่างดีกับคนนี้แย่กับอีกคนของบางอย่างไม่ดีสำหรับผมแต่กับดีสำหรับคุณจุกจิกนั้นเราจะไม่ใช้คำว่าดีกับเลวในการ justify หรือการกำหนดชะตาชีวิตตัดสินของทุกอย่างนี่คือหลักการของผมนะครับของบางอย่างดีกับคนนั้นดีกับคนนี้เราก็ต้องคุยเป็นคนๆไปเวลาเราจัดรายการเนี่ยเป็น public คือเป็นประชาชนเราก็จะเอาเนื้อหาของคนส่วนมากมาคุยกันเรามาทำความรู้จักกับไขมันกันหน่อยดีกว่าค่ะไขมันเป็นสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายเพราะเป็นแหล่งพลังงานสำคัญเช่นเดียวกับคาร์โบไฮเดรตและโปรตีนไขมันสามารถให้พลังงานได้มากถึง9แคลอรี่ต่อกรัมในขณะที่คาร์โบไฮเดรตและโปรตีนให้พลังงาน4แคลอรี่ต่อกรัมซึ่งไขมันแต่ละชนิดก็มีคุณสมบัติที่ต่างกันเราไปดูกันเลยค่ะว่ามีไขมันชนิดใดบ้างที่เป็นไขมันดีและไขมันชนิดใดเป็นไขมันเลวหรือไม่ดีต่อร่างกายบ้างเริ่มจากไขมันไม่ดีก่อนเลยนะคะหรืออาจเรียกง่ายๆว่าไขมันอิ่มตัวเมื่อบริโภคในปริมาณมากมักไปสะสมในเซลล์ไขมันทั่วร่างกายก่อให้เกิดโรคอ้วนนอกจากนั้นมักจะจับที่ผนังหลอดเลือดแดงก่อให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและโรคหลอดเลือดสมองแต่อย่างไรก็ตามไขมันชนิดนี้ก็ยังจำเป็นต่อร่างกายในการเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆเช่นเซลล์สมองเซลล์กระดูกเซลล์ผิวหนังเป็นต้นเพียงแต่ต้องทานในปริมาณที่จำกัดต่อมาไขมันดีอาจเรียกง่ายๆว่าไขมันไม่อิ่มตัวแบ่งได้เป็น2ประเภทคือ 1. ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวเป็นไขมันที่ดีต่อสุขภาพซึ่งเป็นกรดไขมันที่ร่างกายสามารถสร้างได้เองและถ้าหากรับประทานเข้าไปมากๆก็จะทำให้ระดับคอเลสเตอรอลชนิดดีเพิ่มขึ้นและช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดที่ไม่ดีลงได้ด้วยแถมยังทำให้ความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดลดลงได้อีกด้วยค่ะ 2. ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนเป็นกรดไขมันที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้และจำเป็นต้องรับจากอาหารเท่านั้นไขมันชนิดนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายก็จะไปลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดและช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำมันไหนที่เข้าข่ายดีหรือไม่ดีไปฟังหมอแอมกันต่อดีกว่าค่ะน้ำมันอะไรควรจะกินน้ำมันอะไรควรจะหลีกเลี่ยงอะไรบ้างคะถ้าวัดเอาว่าดีอย่างเดียวเขาว่าดีอันดับหนึ่งเลยคือน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกน้ำมันมะกอกมีไขมันดีเยอะไขมันไม่ดีน้อยรองลงมาก็เป็นน้ำมันแคโนล่าออยล์ CANOLA เป็นพวกธัญพืชที่เจอในเมืองนอกบ้านเราเดี๋ยวนี้ก็มีขายนะครับชื่อน้ำมันแคโนล่าดีเป็นเบอร์2รองลงมาอีกนะอาจจะผิดเพี้ยนเล็กน้อยผมจำอันดับให้น้ำมันดอกคำฝอยน้ำมันรำข้าวน้ำมันดอกทานตะวันน้ำมันถั่วเหลืองไล่ลงมาเริ่มล่างๆเริ่มไม่ดีแล้วน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าว
น้ำมันหมูนะเพราะฉะนั้นในกลุ่มตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยยิ่งล่างๆเช่นน้ำมันปาล์มนะครับน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวนี่ส่วนใหญ่เนี่ยมีกระแสเยอะเราเคยคุยไปแล้ว1 ตอนนะครับส่วนใหญ่เขาเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมผลิตสบู่ผลิตยาสระผมเพราะมันดีแต่เอามากินจริงๆเนี่ยไม่ดีผมบอกแล้วให้แค่กลัวคอพอได้แต่อย่ากลืนลงไปเลยนะครับน้ำมันปาล์มนี่ถูกขายกันทั่วไปในการทอดมีไขมันไม่ดีเยอะยิ่งกินยิ่งอ้วนยิ่งหลอดเลือดตีบน้ำมันหมูยิ่งกินยิ่งเยอะยิ่งหลอดเลือดตีบนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราเรียงลำดับเสร็จเนี่ยหมอเล่าอย่างนี้คนส่วนใหญ่ก็บอกอ่ะอย่างนี้กินน้ำมันมะกอกก็จะเข้ามาสู่จุดที่2คือในกลุ่มน้ำมันเนี่ยจะมีอีก1ศัพท์ก็เรียก smoke point จุดเกิดควันน้ำมันบางชนิดดีจริงแต่ทอดไม่ค่อยได้เพราะจุดเดือดต่ำจุดเดือดต่ำจุดเกิดควันคือปกติน้ำมันเฉลี่ยเนี่ยจะมีค่าจุดเดือดอยู่ที่ประมาณ240องศาเวลาเราเปิดไฟแรงๆแล้วเขาเผาขึ้นมาพอ240องศานี่กลายเป็นไอน้ำมันมะกอกนี่อยู่ต่ำกว่า240ก็เลยดีสำหรับการทำสลัดการราดการทำอะไรก็ตามแต่ทอดไม่ได้เผาเมื่อไหร่กลายเป็นควันเขาก็เลยต้องใช้น้ำมันปาล์มกับน้ำมันหมูเยอะเพราะว่ากลายเป็นไอได้ยากนะครับเพราะจุดเดือดสูงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในกลุ่มนี้เองเนี่ยถ้าเราจะปรับให้ดีขึ้นคือเราต้องเลือกผมจะสรุปให้ฟังนะครับบทสรุปถ้ากินสลัดกินใช้น้ำมันมะกอกในกลุ่มผัดทอดใช้น้ำมันลำข้าวหรือน้ำมันดอกคำฝอยหรือน้ำมันแคโนล่าออยล์หรือน้ำมันดอกทานตะวันพอได้ถ้าจะทอดนะครับใช้น้ำมันลำข้าวเพราะจุดเดือดสูงพอน้ำมันปาล์มแต่ไขมันดีเยอะกว่านี่คือกลุ่มไขมันทั้งหมดที่เล่าให้ฟังเป็นความรู้ว่าไขมันเมื่อไหร่กินอ้วนหมดแหละแม้ว่าจะเป็นแค่น้ำมันพืชแต่ถ้าต้องใช้จริงๆก็ต้องใช้ชนิดที่มี good fat เยอะๆมี bad fat น้อยๆอย่างนี้เป็นต้นค่ะวันนี้คุณผู้ชมที่ชมรายการคงพอจำแนกออกแล้วนะคะว่า bad fat คืออะไร good fat คืออะไรและเวลาที่เราจะปรุงอาหารไม่ว่าจะทานสลัดหรือว่าทานสดเนี่ยนะคะหรือว่าเอาไปทอดก็จะเลือกใช้น้ำมันให้ถูกต้องตามที่คุณหมอแอมแนะนำนะคะและเพิ่มเติมไว้หน่อยว่าอะไรที่จะทำให้ไขมันที่ดีอยู่แล้วเปลี่ยนเป็นไขมันไม่ดีคือพวกประเภทเปิดไฟแรงๆผักบุ้งไฟแดงเมื่อไหร่ไฟไปโดนน้ำมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นไขมันไม่ดีฝรั่งก็ถึงทำกับข้าวแบบชืดๆค่อยๆทำไปบ้านเรานี่ต้องไฟลุกไฟแรงเมื่อไหร่ไฟโดนน้ำมันเสร็จนะครับต้องพยายามใช้ไฟให้เบาลงค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของรายการสุขใจใกล้หมอวันนี้ค่ะตอนนี้ทางรายการต้องขอบคุณคุณหมอแอมตนุพลวิรุณหการุณมากนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับได้รู้จักกับไขมันชนิดต่างๆกันมากขึ้นแล้วเชื่อว่าหลายๆคนที่มีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับไขมันก็คงเริ่มใจชื้นกันขึ้นมาบ้างแต่ถึงแม้ว่าไขมันจะมีประโยชน์แต่ไขมันก็คือไขมันอยู่วันยังค่ำยังไงก็ควรที่จะรับประทานให้พอเหมาะเพราะหากมากเกินไปจากประโยชน์ก็อาจจะกลายเป็นโทษได้นะคะมาถึงช่วงคำถามประจำสัปดาห์เพื่อลุ้นรับรางวัลเป็นอาหารเสริมเลซิตินมูลค่า 1,000 บาทน้ำมันชนิดใดมีปริมาณไขมันดีมากที่สุด 1. น้ำมันหมู 2. น้ำมันปาล์ม 3. น้ำมันมะกอกหากคุณผู้ชมรู้คำตอบที่ถูกต้องแล้วก็ส่งมาได้ที่ 4155000 หลังจบรายการและจะประกาศผลรางวัลในรายการสุขใจใกล้หมอในสัปดาห์ถัดไปค่ะและมาถึงผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลในสัปดาห์ที่แล้วคือคุณธีรชัยผลภาคยินดีด้วยนะคะสัปดาห์หน้ามาเตรียมความพร้อมในการดูแลตัวเองขณะตั้งครรภ์ว่ามีเคล็ดลับอย่างไรบ้างและช่วงใกล้หมอชะลอวัยกับหมอแอมมาเรียนรู้วิธีการนอนที่ถูกวิธีนอนดึกอย่างไรให้ตื่นขึ้นมาสดชื่นน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะอย่าพลาดชมศุกร์หน้าค่ะสนับสนุนโดย BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ